คำโบราณขึ้นบ้านวันเสาร์เผาผีวันศุกร์โกนจุกวันอังคารหลายท่านอาจจะเคยได้ยินได้ฟังมาบ้างจากผู้ใหญ่บางท่านถึงวันต้องห้ามเหล่านี้แต่จะมีสักกี่คนที่สามารถตอบเราได้ว่าทำไมถึงต้องห้ามวันเหล่านี้ทำการดังกล่าวบางครั้งท่านอาจจะว่าเพราะโบราณท่านถือแต่ทำไมต้องถือเอาวันดังกล่าวด้วยเหตุผลอันใดบางข้ออาจจะมีเหตุและผลที่พอหลงเหลืออยู่ว่าทำไมแต่วันต้องห้ามบางวันก็ไม่ทราบเหตุผลดังกล่าวยังไงก็ตามคติความเชื่อเหล่านี้ถือเป็นสิ่งที่สืบทอดมาแต่โบราณเชื่อไว้ก็ไม่เสียหายขึ้นบ้านวันเสาร์เนื่องจากว่าวันเสาร์ตามหลักโหราศาสตร์แล้วถือกันว่าเป็นวันแห่งโทษทุกข์และดาวเสาร์ยังจัดเป็นดาวแห่งบาปเคราะห์อีกด้วยแต่การขึ้นบ้านใหม่ต้องการความร่มเย็นความสุขความมั่นคงถาวรและความเจริญดังนั้นคนโบราณจึงห้ามไม่ให้ประกอบพิธีเกี่ยวกับการปลูกสร้างบ้านเรือนเช่นการยกเสาเอกวางศิลาฤกษ์เปิดป้ายอาคารหรือแม้กระทั่งการย้ายเข้าสู่บ้านใหม่เผาผีวันศุกร์ตามคติโบราณท่านห้ามทำการฌาปนกิจศพกันในวันศุกร์เพราะชื่อของวันศุกร์นั้นไปพ้องตรงกันกับคำว่าสุขดังนั้นเมื่อเอาความสุขไปให้แก่คนตายคือไปทำการอันไม่เป็นมงคลความทุกข์ทั้งหลายก็จะต้องตกมาถึงคนเป็นหรือผู้ที่ทำการดังกล่าวส่วนอีกเหตุผลหนึ่งก็คือดาวศุกร์เป็นดาวรื่นเริงบันเทิงใจเป็นดาวสังคมและความรักซึ่งตรงกันข้ามกับความทุกข์ความหม่นหมองดังกล่าวดังนั้นคนโบราณจึงได้ห้ามการกระทำดังกล่าวเอาไว้มีคำพูดที่ให้ท่องกันติดปากว่าเผาผีวันศุกร์ให้ทุกคนยังโกนจุกวันอังคารวันอังคารนั้นถือว่าเป็นวันแรงวันหนึ่งเพราะดาวอังคารคือดาวแห่งเทพเจ้าของสงครามคนโบราณท่านว่าวันเจ้าแห่งสงครามนี้เหมาะแก่การออกรบหรืองานที่ต้องการความแข็งแกร่งความเด็ดขาดมากกว่าไม่ควรใช้วันดังกล่าวเพื่อกระทำการที่เป็นมงคลหรือต้องการความร่มเย็นความผาสุกและลาภผลต่างๆเช่นการโกนจุกการขึ้นบ้านใหม่พิธีมงคลสมรสเพราะถ้าหากนำวันนี้ไปใช้ก็อาจจะมีการทะเลาะวิวาทกันหรือมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เพราะดาวอังคารยังจัดเป็นดาวแห่งอุบัติเหตุอีกด้วยแต่งงานวันพุธในทางโหราศาสตร์เราจะรู้ได้ว่าดาวพุธเป็นดาวแห่งความแปรปรวนมักมีการโคจรที่ผิดปกติอยู่เสมอเดี๋ยวเดินเร็วแต่สักพักกลับเดินถอยหลังด้วยสาเหตุดังกล่าวคนโบราณจึงถือว่าดาวพุธเป็นดาวที่หาความแน่นอนและความมั่นคงไม่ได้จึงไม่ควรอย่างยิ่งที่จะใช้วันนี้เป็นวันประกอบพิธีมงคลสมรสเพราะอาจจะทำให้คู่บ่าวสาวมีจิตใจที่โลเลไม่มั่นคงกับคู่ครองของตนเองซึ่งจะนำไปสู่การนอกใจและหย่าร้างกันในที่สุดพุธห้ามตัดพฤหัสห้ามถอนวันพุธห้ามตัดผมและตัดไม้เพราะวันพุธเป็นวันแห่งการเจริญเติบโตของวิวัฒนาการถือว่าถ้าตัดผมวันพุธจะทำให้ปัญญาทรามพฤหัสนั้นเป็นวันครูเป็นวันที่นิยมเรียนวิชา
ทำให้มีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองดังนั้นจึงไม่ควรถอนหรือโค่นทำลายสิ่งใดๆและในวันพฤหัสนี้ทางโบราณยังห้ามเรื่องการแต่งงานอีกด้วยเพราะวันนี้คือวันครูดังนั้นไม่ควรกระทำการดังกล่าวในวันนี้เพราะถือว่าเป็นการไม่เคารพนับถือครูบาอาจารย์สงฆ์14นารี11ความหมายคือท่านห้ามไม่ให้ทำการใดๆให้แก่พระสงฆ์ในวันขึ้น14ค่ำและแรม14ค่ำทั้งสิ้นเช่นการบวชนาคการอุปสมบทและการฉลองพระเป็นต้นเพราะถือว่าวันนั้นเป็นวันโกนพระสงฆ์ทุกรูปจะต้องปรงผมในวันนั้นถือเป็นการตัดราคีของพระท่านจึงไม่ควรให้ท่านทำการมงคลใดๆส่วนนารี11นั้นโบราณท่านห้ามไม่ให้ทำการใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับสตรีเพศในวันขึ้น11ค่ำและแรม11ค่ำไม่ว่าจะเป็นการเปิดสมาคมสตรีเปิดโรงเรียนสตรีหรือเปิดหอพักสตรีก็ตามความเชื่อต่างๆเหล่านี้เป็นเพียงความเชื่อโบราณซึ่งท่านถือเป็นคติสืบต่อกันมาจริงๆแล้วความเชื่อเกี่ยวกับวันต้องห้ามของโบราณนั้นยังมีอยู่อีกแต่เป็นความเชื่อที่เรามักไม่เคยได้ยินหรือเคยได้ยินมาบ้างแต่ไม่บ่อยเท่ากับวันต้องห้ามดังกล่าวเหล่านี้เราซึ่งอยู่ในยุคปัจจุบันยังคงไม่สามารถหาเหตุผลได้ถึงคติความเชื่อเหล่านี้ว่าทำไมคนโบราณถึงต้องกำหนดกฎเกณฑ์วันทำการดังกล่าวว่าวันนี้ทำได้หรือไม่ได้โดยใช้เหตุผลของท่านอย่างไรก็ตามคนไทยกับความเชื่อหลายๆเรื่องก็ยังคงแยกกันไม่ออกแม้ในยุคปัจจุบันก็ตาม